สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้จะมีอยู่5ราศีที่ในช่วงนี้ดวงเด่นมีโชคลาภอันดับแรกได้แก่ราศีพิจิกในช่วงนี้ดวงเด่นมีโชคลาภอันดับที่สองได้แก่ราศีกรกฎ ลำดับที่3ได้แก่ราศีตุลลำดับที่4ได้แก่ราศีมังกรช่วงนี้ดวงเด่นมีโชคลาภลำดับที่5ในคลิปนี้ได้แก่ราศีมีน